กินระวังล้มลูกระวังล้มคานไปหาน้ำตกคานมาจะล้มคานมาล้มคานลงเดี๋ยวหัวแตกนะคานเร็วคิวคานไปนู่นน่ะคานไปนู่นไปหาน้ำไหลไปหาน้ำไหลแล้วคานไปคานดิอย่าเดินเดี๋ยวล้มคานไปแค่นั้นคานลงคานขึ้นไปคานไต่ขึ้นไปคิวนอนเลยเหรอไม่เล่นพอไม่เล่นนั่งลงบอกให้นั่งลงบอกให้นั่งลงเดี๋ยวล้มหัวแตกนะคานไปหาพี่ภูไปพ่อบอกอย่าเดินคานไป